yes งัดลูกพี่งัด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 เดี๋ยวช้อนหลังเดี๋ยวช้อนหลังช้อนหลังมันจะหลุดช้อนหลังจับแม่เลยถ่ายแล้วโอ้เชื่อไหมโอ้เยี่ยมนักเข้าอ่ะนักเข้าจวนสู้นะใช่ไหมโทษด้วยอ่ะ转哪靠哪低一点，转低一点啊！慢转，转，喂，不要搞啊！轉，叫，別拿，怎麼搞？別拿，怎麼別起來！給我！不對，裝到下面。進了！哇！這麼大！開！別拿，怎麼搞？轉，給我！轉。ตั้งขันขึ้นไปหัวเรือเลยไปหัวเรือจะโค้งได้ไปหัวเรือ出來。ไปหัวเรือเราคนเรือจะเข้าห้องเรือ別拿，給。哦，又是一個大物。又是這麼大。來。算我哋。ใหญ่ใจเย็นผมผ่อนแล้วใหญ่มากเลยไอ้ดูปะใจเย็นโอ้หักขันหักโอ้มาใหญ่มากเลย208 กิโลsingle โอ้โหwish I release this off the tip. Oh man, we shall see you again next time. This is the mother. Alright.